สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับซานติอาโกแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปติดต่อเรื่องไฟล์ที่จะต่อไปที่ซานเปโดร เด อ ตากามานะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับตามแผนการเดิมผมควรจะต้องเดินทางไปเมืองคารามาทางตอนเหนือของประเทศกับสายการบินสกายที่เคยจองเอาไว้แล้วแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นมันก็ต้องเลื่อนไฟล์สิครับแล้วตกลงผมจะได้ไปต่อไหมเนี่ยเป็นเรื่องแล้วไหมล่ะครับก็ไฟล์มันไม่ว่างเลยแล้วทีนี้ผมไม่มีไฟล์ไปเมืองคารามาต่อทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องมาซื้อตั๋วใหม่กับแลนด์ซึ่งเป็นสายการบินเดียวที่มีไฟล์ออกตอนบ่ายนะครับราคาตั๋วก็แพงบาดใจมากเที่ยวเดียวไป$500ถ้านั่งรถบัสไปก็30ชั่วโมงผมไม่มีเวลาแล้วต้องเลือกทางนี้ทั้งนั้นแต่ก็ช่างมันเถอะไหนๆก็ไหนๆละตัดใจแล้วกันอยากให้ทำก็จำเป็นนะครับนะครับเมืองคารามะนะครับซึ่งเป็นหน้าด่านเพื่อไปยังซานเปโดร เด อาตากามะนะครับและเครื่องบินก็เพิ่งพาเรามาส่งอย่างปลอดภัยโดยคุณภาพท้องฟ้ายามอาทิตย์อัสดงที่นี่ก็สวยอย่าบอกใครเชียวนะครับเพราะว่ามันแห้งมากครับทะเลทรายแห่งนี้แห้งที่สุดในโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าหวังว่าจะมีเมฆแทบไม่มีอะครับจะไปยังเมืองซานเปโดรนะครับจากนี้ไปก็ได้ประมาณ1-2 ชั่วโมงไม่น่าจะไกลมากห่างกันประมาณ100 กว่ากิโลต้นๆนะครับก็สำหรับราคารถที่จะไปซานเปโดรจากสนามบินที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่แบบถูกๆประมาณแบบ 8,000 เปโซจนถึงแบบ10,000 กว่าเปโซอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับของผมรู้สึกว่ามาตอนกลางคืนแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรด้วยเจ้ามันก็น้อยไม่ค่อยมีใครมาเปิดโต๊ะก็ราคา 12,000 เปโซครับเจ้าดีที่ผมนั่งมาก็เป็นเจ้าที่น่าเป็นเจ้าใหญ่นะครับเพราะว่าเคยเห็นว่าเป็นเว็บไซต์แล้วก็เปิดบริการมานานในแถวนี้มีเป็นเว็บไซต์ของตัวเองแล้วรถสภาพรถก็ดูดีเหลือเกินใช้เบนซ์ซะด้วยเอานะเสียแพงแต่ถ้าเกิดว่าได้ดีก็โอเคถึงผมจะบินมาลงที่คารามาแต่หน้าด่านของการสำรวจทะเลทรายอัตากามานั้นที่จริงแล้วอยู่ที่เมืองซานเปโดร เด อาตากามาซึ่งอยู่ห่างไปอีก120 กิโลเมตรนอกเหนือจากเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกแล้วบริเวณนี้ยังเป็นดินแดนแห่งอนาคตของอุตสาหกรรมรถไฟฟ้าอีกด้วยครับเนื่องจากทะเลทรายแห่งนี้เป็นแหล่งแร่ลิเธียมที่สำคัญแหล่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวประสบการณ์ในดินแดนอันแห้งแล้งจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันต่อเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อทัวร์ไปเมืองอุยูนิของโบลิเวียกันนะครับซึ่งเจ้านี้ที่ผมกำลังดูอยู่ก็รีวิวน่าจะดีที่สุดแล้วในบรรดาตามพวกเว็บท่องเที่ยวต่างๆนะครับคนที่ไปมาก็บอกว่าเจ้านี้มีชื่อเสียงในทางลบน้อยที่สุดแล้วครับยังไงก็คงจะลองดูเมื่อวานผมมาถามแล้วครับสำหรับราคาทัวร์3 วันไปยังอุยูนิถ้าจ่ายเป็นเปโซก็ราคา 78,000 เปโซนะครับถ้าจ่ายเป็นดอลลาร์ก็ราคา$170เลือกจ่ายเป็นเปโซดีกว่าสิครับเพราะว่าจ่ายเป็นดอลลาร์นี่มันแพงเหลือเกินผมไม่ไหวแล้วนะครับจ่ายเปโซก็ตกเฉลี่ยแล้วก็ไม่ถึงประมาณ$150 กว่าได้ซ้ำเองก็ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวจะไปทัวร์แรกของที่นี่กันนะครับซึ่งก็คือหุบเขาพระจันทร์ซึ่งเรียกกันว่าบาเย่เดลาลูน่านั่นเองนะครับสังเกตดูสิว่าครับว่าผมก็เตรียมของไปเยอะสมควรเหมือนกันแว่นกันแดดนะครับน้ำก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะว่าในทะเลทรายที่แห้งแล้งอย่างเงี้ยสูญเสียน้ำได้ง่ายนะครับร่างกายคนเราเพราะฉะนั้นจำเป็นมากต้องเอาไปด้วยนะครับวันนี้ผมซื้อทัวร์นี้กับบริษัทชื่อDesert Adventure นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่โรงแรมเราอยู่เท่าไหร่นักเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะจะเริ่มละบ่าย 3อีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวเขาจะรอผมไปกันเลยดีกว่านะครับอีกคงไม่นานเท่าไหร่เราคงจะได้ไปชมหุบเขาพระจันทร์กันนะครับหรือว่าภาษาสเปนเรียกบาเย่เดลาลูน่านั่นเองนะครับเอาไปกันเลยดีกว่า
นี่แหละครับโฉมหน้าของทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกหรือว่าทะเลทรายอาตากามาซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศชิลีใกล้กับชายแดนประเทศโบลิเวียด้วยความแห้งแล้งนี่เองที่นี่จึงเป็นสวรรค์ของนักดาราศาสตร์ที่มาส่องกล้องดูดาวได้โดยปราศจากเมฆรบกวนนอกเหนือจากนี้ทะเลทรายแห่งนี้ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาชนิดและหนึ่งในนั้นก็คือลิเธียมซึ่งชิลีเองนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ส่งออกแร่ลิเธียมรายใหญ่ของโลกอีกด้วยและในอนาคตก็ยังอาจจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างลิเปกเรียนแบบโอเปกก็เป็นได้นะครับเราวกกลับเข้ามาทัวร์ของเรากันดีกว่าทัวร์เนี่ยนะครับเขาก็จะพาเราชมจุดเด่นๆบริเวณใกล้ๆกับเมืองซานเปโดรเดออาตากามานั่นเองอาจจะมีลงเดินบ้างเป็นบางโอกาสสำหรับทัวร์ของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับตอนนี้นะครับไกด์ของเราก็พาเราขึ้นมาถึงยอดของเนินทรายเดินขึ้นมาเหนื่อยใช้ได้เลยต้องมาเดินต้านเนินทรายต้องมาเด็กเยอะแยะแล้วครับแต่ว่าวิวที่อยู่ข้างบนนี้ก็สวยใช้ได้สวยมากเลยครับก็เห็นทั้งภูเขาทั้งอะไรต่อมีอะไรอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีคำเตือนนิดนึงนะครับถ้ามาทะเลทรายเนี้ยน้ำต้องเอามาด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะขาดน้ำถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับก็ระวังให้ดีกันแล้วกันตอนนี้ก็ตี 4ของที่นี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะมีรถมารับผมไปยังเอลทาทิโอกีเซอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในกีเซอร์ฟิลด์ที่ใหญ่3แห่งของโลกนะครับรองจากของรัสเซียแล้วก็เยลโลโซนของอเมริกานะครับก็อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวมีรถมารับผมตอนนี้ผมก็ยืนรอก่อนตอนนี้ตี 4หนาวก็หนาวแบบอุณหภูมิ-3 องศาเซลเซียสหนาวจริงๆแต่ว่ารอกันแล้วกันอีกแป๊บนึงเดี๋ยวคงได้ไปครับ-8 องศาเซลเซียสแต่ก็อย่างว่านะครับ-8ก็ยังถือว่าหนาวอยู่นะครับเราเพิ่งจ่ายตังค่าเข้าไปนะครับก็อีกสักพักเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปต่อกันนะครับก็เห็นผมเฉยๆอย่างเงี้ยผมเตือนก่อนนะครับผมชินกับอากาศหนาวมาหลายปีแล้วแต่คนที่ไม่ชินเนี่ยระวังให้ดีนะครับตายครับผมบอกก่อนครับตายครับตรงนี้นะครับก็คือน้ำพุเอลทาทิโอซึ่งก็อยู่ที่ความสูง 4,200 เมตรจากน้ำทะเลนะครับก็ที่ความสูงขนาดนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องอาการแพ้ความสูงนะครับที่ความสูงขนาดนี้นะครับต้องสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าเดินเร็วอย่าทำอะไรเร็วๆให้ค่อยๆทำอย่างช้าๆนะครับเพราะว่าคุณจะเหนื่อยมากออกซิเจนที่นี่มีน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของบนพื้นผิวโลกบนระดับน้ำทะเลนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอากาศน้อยขนาดนี้ถ้าเกิดขืนทะเลลงไปครับอันตรายครับอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับผมเตือนไว้ก่อนด้วยความหวังดีนะครับระวังให้ดีนะครับun momento por favor ตอนนี้เราก็จะมากินข้าวเช้ากันนะครับก็นี่คืออาหารที่เขาเตรียมไว้นะครับก็มีทั้งกาแฟมีทั้งชาของใบโคคาซึ่งชาวแถวนี้เขาเชื่อกันว่าต่อต้านโรคแพ้ความสูงได้ชะงัดนักนะครับก็เรากินกันเลยดีกว่าไหมหนาวจะแย่อยู่
ตอนนี้ไกด์ก็พาเรามาตรงจุดที่สามารถอาบน้ำได้นะครับก็ตรงนี้มีน้ำพุที่ค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันก็อยากอาบน้ำนะครับแต่ว่ามีชุดเปลี่ยนเลยแต่ที่ตรงนี้มันสวยเหลือเกินผมอยากเดินถ่ายรูปมากกว่านะครับก็มันสวยจนห้ามใจไม่ไหวเลยจริงๆอะครับโอ้โหดูสิครับอะไรมันจะงามได้ขนาดนี้ครับเดี๋ยวลองดูกันสักหน่อยดีกว่าว่าน้ำจะร้อนสักขนาดไหนนะครับเขาบอกว่า85องศาเซลเซียสนะครับก็ว้าวลองแตะสักนิดหนึ่งอุตส่าห์ได้มาแล้วนะครับโอ้โหอุ่นใช้ได้เลยนะผมว่าอุ่นใช้ได้เลยถ้าได้อาบเนี่ยก็คงจะไม่เลวนะครับเสียดายจริงๆก็มาเลือกซื้อของสำหรับพรุ่งนี้นะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกอะไรแต่ว่าคงเป็นขนมที่เอาไว้กินได้เยอะๆนั่นแหละครับก็ต่อไปยังเป็นรายการทัวร์รายการสุดท้ายของผมในวันนี้นะครับทัวร์ดาวกลางทะเลทรายนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทัวร์ที่ก่อตั้งโดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีทุนเป็นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสกับสเปนซึ่งทัวร์นี้ก็ค่อนข้างจะได้ยากนิดนึงนะครับราคาก็มา1,000 เปโซแต่ว่าต้องจองนะจะเปิดเป็นวันเป็นวันสำคัญช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงเขาก็จะไม่เปิดด้วยนะครับที่ผมมาเขาเพิ่งเปิดวันแรกของพระจันทร์เต็มดวงพอดีเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่าละกันข้างในนะครับโชคดีที่ยังมีทัวร์ให้ผมได้ไปนะครับแต่โชคร้ายหน่อยที่ภาษาอังกฤษนั้นเต็มหมดแล้วผมจึงต้องซื้อทัวร์ภาษาสเปนไปนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆเขาบอกว่าเราจะมาขึ้นรถบัสกันตรงสำนักงานของเขานะครับเดี๋ยวเราไปรอกันเลยดีกว่านะครับให้ถึงตอนเย็นแล้วเราค่อยไปกันต่อเลยก็หลังจากที่มาได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็มาถึงตรงกระท่อมตรงนี้ที่เขาจะพาเริ่มทัวร์ดูดาวกันนะครับก็ดูท้องฟ้าสิครับแบบโอ้ยผมถ่ายวิดีโอคงไม่เห็นแต่ว่าทางช้างเผือกอะไรสวยงาม And here is his Brazilian friend ครับเมื่อกี้ก็จะเป็นเพื่อนใหม่ชาวบราซิลที่ผมเจอบนรถทัวร์ระหว่างทางที่ไปยังจุดดูดาวนะครับเนื่องจากว่ามันมืดมากนะครับผมถ่ายรูปอะไรมันก็ไม่เห็นนอกจากจะต้องตั้งกล้องโดยใช้เซตติ้งเฉพาะเท่านั้นนะครับซึ่งทางทัวร์เขาก็สอนผมนะครับถึงผมจะฟังสเปนได้กระท่อนกระแท่นแต่เขาก็มาสอนผมภาษาอังกฤษนะว่าปรับพวกค่า ISO ยังไงปรับพวกรูรับแสงยังไงเราถึงจะถ่ายทางช้างเผือกได้ถ่ายภาพดวงจันทร์ได้ผมเองก็นับว่าได้ความรู้การถ่ายภาพมาจากทัวร์นี้พอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ได้เห็นทั้งทางช้างเผือกแล้วก็พระจันทร์ที่สวยงามอย่าบอกใครเลยล่ะนะครับนับว่าเราจบวันนี้และจบทริปของเราที่ซานเปโดรเดอตากามาอย่างงดงามในวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อไปยังประเทศโบลิเวียแล้วนะครับเราจะเป็นประเทศกันแล้วประสบการณ์ในดินแดนใหม่ประเทศใหม่และทัวร์ทะเลเกลือซาลาเดอูยูนีจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญทุกท่านมาติดตามชมกันต่อในตอนหน้าครับผมพร้อมกันแล้วใช่ไหมเราไปกันเลยแล้วกันนะ